วัสดีครับคุณผู้หญิงคุณชื่ออะไรเธออยากจะร้ายนักแต่ผมก็ตายทำไมแค่นะเห็นหน้าคนที่ไรมันสั่นมันไม่น่ารักขนาดเป็นคนที่ไหนเบเบ้สาวเป็นคนที่ไหนเป็นคนที่ไหนโอ้เธอจึงสวยเกินเงาเห็นเธอกับเขาผมนั้นก็ง้อยน้ำตาแทบไหลเลย